ต้องกินให้หมดที่ร้านคนท้ายตายก่อน อ๋อที่มันจะให้คนจากที่ไอ้นั่นโทรมาใช่ไหมเอาไปใช้ในห้องปิดไม่ได้ห้องนอนเลยไม่ได้เ